วัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รีแคปดีใจ กับเรื่องสงครามการ EP 7ครับผม เย้ครับ สวัสดีครับกังครับ สวัสดีครับก่อนครับ สวัสดีครับอู๋ครับ ครับผมก็ต้อนรับกลับมานะครับหลังจาก EP ที่แล้วเรื่องราวมันค่อนข้างเยอะ เร่าร้อน ร้อนบ้าน ล พี่ ง กัน เยอะมาก บ้านพี่กันน่าจะโดนเผาไปแล้ว ตอนนี้โดนไปแล้ว เพราะว่า มีคน ทำเรื่องไว้เยอะมาก มีคนขายบัตรทุบหลังกัดละ โดนแน่นอน ซึ่งเรามาดูว่า EP นี้จะโดนหนักขึ้นไปอีกหรือเปล่านะครับผม หนักอีกเหรอ หนักอีกแน่นอนไปดูกันเลยดีกว่าไปเบรกแรก เพราะว่า เหมือนกับ EP 7ชื่อตอนว่าอะไร ประกาศสงคราม ประกาศสงครามโคตรจะประกาศสงครามจ ป ริ ระ ง กา อะ ศเลย นี่แค่เบรกแรกนะ ใช่ ใช่ คือ EP ที่แล้วเหมือนปูว่ากัตบิวปาตูนเขาเป็นคนยังไงวะความสัมพันธ์เป็นยังไงจึ๊กแล้วเปิดมานี่คือแบบโจหัวสงครามผู้จัดการเป็นยังไงเริ่มอย่างนี้เลยงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากรีแคปซีนที่ตัวเองชอบกันก่อนเริ่มที่พี่ก่อนก็ได้เอาชอบซีนที่กัตกับบิวทำงานแล้วแบบขี่หลังกันแล้วก็บิวเป็นลมอะไรเงี้ยที่ประโยคที่บิวพูดว่าแบบบางทีมันอยากได้ยินแค่ว่าเหนื่อยไหมไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีการทะเลาะกันอ่ะมันเกิดจากการแค่ว่ามันไม่คุยกันอ่ะเหมือนมันคุยกันไม่เคลียร์หรืออะไรบางทีรักกันมากผู้จัดการที่อยากให้ หมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้จัดการกับเด็ก กับเด็กอ่ะที่มันรักกันมากแล้วมันแบบผู้จัดการก็อยากให้เด็กตักตวงที่เขาบอกอ่ะให้เยอะที่สุดอะไรเงี้ยแต่จริง ๆ คือตัวเด็กอาจจะไม่ได้ต้องการขนาดนั้นมันแบบจากที่ทำงานอย่างมีความสุขมันจะกลายเป็นว่าเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็สอดคล้องกับแบบอาจจะพูดถึงชีวิตจริงที่พอมันเริ่มมีชื่อเสียงอ่ะคนมันก็ต้องแบบตักตวงซึ่งจริงพอมันมีสิ่งนั้นอ่ะทำให้นักแสดงมันแบบความสุขมันหายไปในการทำงานที่ว่ากลายเป็นแบบกระบี้ตะวันทำงานเกินไป คิดแทนไปซะหมดว่าอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้แบบ ใช่ แล้วพอมันไม่ได้แชร์กันระหว่างเด็กมันก็เลยเกิดปัญหาได้ ใช่ ถ้าเป็นผมชอบทุกซีนที่แม่ตูน ไม่ใช่ ชอบทุกซีนที่แม่ตูนอยู่กับน้องบิว ใช่ รู้สึกว่าเหมือนกับมันเป็นมากกว่าผู้จัดการ มันเป็นแบบเหมือนกับแม่ดูแลลูก ใช่ เหมือน มันดู ที่ อบอุ่น ใช่ครับ พูดมาตลอดว่าเวลาสัมภาษณ์เราชอบแบบเคมีของเรากับพี่ซาบีน่ามากๆคือเราเล่นเรารู้สึกสบายใจแล้วเรารู้สึกว่าเขาคือแม่เราอีกคนจริงๆอะไรเงี้ยเขามีความเป็นแม่สูงมากความดูแลลูกที่มีอยู่อะเราชอบนั้นเหมือนกันพี่กัดครับ ชอบตอนแรกที่ชอบคือชอบที่ตอนบิวเป็นลมแล้วแบบตอนที่กัดนั่งฟังบิว รู้สึกว่าเหมือนบิวได้แบบเริ่มแชร์ความรู้สึกแบบเล่าให้ฟังมากขึ้นว่าตอนนี้แบบรู้สึกอะไรเป็นอะไรยังไงให้กับกัดมากขึ้น เราเห็นว่าแบบบิวเชื่อใจกัดมากๆแม้ว่าตอนต้นมันจะมีจังหวะที่แบบเหมือน ยังไงนะ กัดมีอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแต่เขาก็เชื่อว่าไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไร ใช่ จนมาถึงจุดที่เขาเหนื่อยเขาท้อเขาก็เลือกที่จะระบายกับกัดก่อนอะไรเงี้ยดังนั้นมันเห็นแล้วว่าบิวค่อนข้างแบบทัสกัดมากๆ ตอนนี้คือความสัมพันธ์ของกัดกับบิวมันแบบมันพร้อมจะซัพพอร์ตกัน ตอนซีนที่เปิดที่กัดทำอาหารให้เนี่ยก็คืออยู่ที่คอนโดบิวแล้วตื่นมามันเป็นซีนตื่นเช้าด้วย ใช่ ตื่นเช้ามาทำอาหารด้วยกันอยู่ด้วยกันดังนั้นมันแบบมันไม่ใช่แค่จีบอ่ะมันคือคนที่แบบเหมือนมาอยู่ด้วยกันแล้ว อยู่ด้วยกัน อะไร ใช้ เงี้ย ชีวิตด้วยกัน ถ้าในเรื่องขนาดนี้แล้วในชีวิตจริงอะเป็นยังไงครับ อยากรู้อีก ซึ่ง เป็นแบบนี้หรือเปล่า ในชีวิตจริงเหรอในชีวิตจริงก็ อยู่ด้วยกัน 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 อยู่ด้วยกันบ่อยอยู่แล้ว เพราะว่าบ้านใกล้กันแล้วก็อะไรอีกอะ จ ถาม ริงๆใน ว่า ชีวิตจริงแบบการทำงานเราแชร์กันตลอดอยู่แล้ว ใช่ซึ่งมันอยู่ในฐานะไหนมันก็แชร์ได้แล้วมันค่อนข้างส่งผลดีต่อการทำงานมากๆเพราะว่าการมันมีคนให้แชร์ แล้วมันรู้สึกว่าทำให้การทำงานของเรามันราบรื่นไปได้ง่ายกว่า มากกว่าที่แบบสมมติถ้าบิวไม่มีกัสแล้วบิวเก็บไว้คนเดียวอะแล้วไประเบิดตู้มอะอาจจะเป็นเหมือนปั้นในคู่จิ้นใหม่ก็ได้ที่แบบเขาเลือกที่จะยังไม่เชื่อใจน็อตตอนแรกอะไรเงี้ยแล้วแบบมันก็เลยตุ้มตามไปหมดอะไรเงี้ยแต่บิวเขามีคนที่ไว้ใจแล้วแบบแชร์ออกมามันทำให้บิวเขาโอเคขึ้นการทำงานมันก็อาจจะดีขึ้นมาได้ อย่างในซีนที่ตอน พี่ตูน ท้ายพี่ตูนแบบโมโหพี่ปามาก ที่ว่าแบบพี่ปาไปคุยกับคนนู้นที่เป็น CEO เองซึ่งมันแบบข้ามโปรเซสการทำงานอะ ใช่ไม่ใช่แค่ข้ามตัวแม่ตูน อ่า ด้วยซ้ำคือการทำงานจริงๆขององค์การมันก็จะมีเอเจนซี่มีลูกค้ามีทีมการตลาดต่างๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ซึ่งการคุยงานมันก็จะมีระบบของมัน แต่พี่ปาเขาเลือกที่จะไปคุยแบบข้ามทุกคนที่เขาทำงานไปถึงแบบ CEO ดังนั้นมันคือการแบบหักหน้าหลายๆคนมากๆอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้ที่แม่ตูนเขาจะโกรธอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่คือประเด็นมันก็คือพอมันโกรธอ่ะมันไม่ได้เลือกวิธีที่จะมาคุยกันตรงๆมันเลือกวิธีที่ว่าได้เจ๊ทำอย่างนี้งั้นฉันทำแบบนี้ ซึ่งส่งผลมันก็คือการแบบกลายเป็นตีกันเริ่มแล้วอย่างเงี้ย
ก็คือเราจะเห็นได้ว่าในเรื่องมันจะแบบเรารักกันก็จริงแต่เหมือนผู้จัดการรักกันแล้วเหมือนกับคือในตัวตอนท้ายอ่ะจะเห็นว่าพี่ปากับพี่ตูนที่เขาตีกันอ่ะมันไม่ได้แบบเริ่มจากผลประโยชน์ใช่ไหมใช่ใช่มันเริ่มจากแบบเหตุผลส่วนตัวใช่มันก็เลยแบบกลายเป็นว่าคนอาจจะเข้าใจผิดว่าผู้จัดการเวลาตีกันอ่ะมันจะมีแค่เรื่องผลประโยชน์ว่าฉันอยากให้เด็กฉันดังอย่างเดียวซึ่งจริงมันไม่ใช่มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบความส่วนตัวทั้งที่เขาสนิทกันแต่แบบไม่คุยกันแล้วก็มาเล่นแง่ใส่กันเงี้ยมันก็อาจจะเริ่มจากอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันโอเคถือว่าเบรกแรกก็ค่อนข้างตรงกับชื่อตอนมากๆว่าประกาศสงครามเพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันต่อว่าสงครามในเบรกต่อไปมันจะเป็นไงเพราะฉะนั้นดูกันเลยเบรกสองถือว่าผ่อนคลายมากขึ้นในความรู้สึกเอาเป็นว่าเราชินละเริ่มชินกับความเครียดนั่นแหละก็เริ่มแบบว่าเริ่มมีการปะทะกันมากขึ้นระหว่างพี่ป้าพี่ตูนเรามารีแคปจากซีนที่เราชอบก่อนดีกว่าว่าชอบซีนไหนกันบ้างของผมเหรอผมชอบซีนนี้ชอบซีนที่ป้อนรังนกกัสมาป้อนรังนกให้บิวเพราะว่าเอาจริงๆก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าเจ็บขาแต่ไม่ได้เจ็บมือแต่ต้องให้คนอื่นป้อนให้เขาเรียกว่าเป็นจริตไหมมันแบบว่ามันหมดแรงมันส่งผลมันซิงกันมันแบบป้อนหน่อยอันนี้เป็นแค่ในซีรีส์อยากรู้อันนี้อยากรู้เหมือนกันเคยไหมเคยป้อนด้วยกันไหมไม่เคยแค่สั่งข้าวให้มาสุดแค่นั้นแหละแต่มันเห็นความน่ารักนะซีนนั้นที่แบบมันเห็นความแคร์กันอะจากแต่ก่อนก็มันดูแคร์กันขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆดูแบบดูยิ่งเป็นคู่รักที่น่ารักขึ้นไปอีกตะกี้ดูก็ชมออกมาว่าน่ารักถ้าการนั่งขาก็หักได้เลยอีกอย่างหนึ่งคือขาเล็กมากสังเกตว่าขาตัวเองเล็กเราพลาดไว้อย่างเงี้ยก็คือถ้ากัดมานั่งตรงนี้ก็คือหักเลยเราดูไม่ได้ต่อไปใครชอบถ้าอย่างกังชอบซีนตูนคุยกับบิวเมื่อกี้มากฉากกินชาบูเมื่อกี้ซีนชาบูเมื่อกี้มันรู้สึกว่ามันดีมากมันเป็นฟีลแบบโคตรแม่ลูกที่แบบแม่ลูกผูกพันนะเราคุยกันแล้วแบบดีมากชอบมากน่ารักชอบเหมือนกันชอบที่แบบมันเหมือนได้ appreciate ความสุขของบิวอะคือพี่ตูนก็รู้ว่าบิวต้องการอยากได้อะไรแล้วบิวก็ appreciate กับสิ่งนั้นกับแม่ตูนได้ไงก็เลยรู้สึกว่าน่ารักแล้วในชีวิตจริงกับผู้จัดการนี้มันยังไงที่แบบมันเหมือนในซีรีส์ไหมหรือว่าแตกต่างกันออกไปเอาของเราก่อนดีกว่าชีวิตจริงของเรากับผู้จัดการหมายถึงว่าก็ดีโอ้โหกับพี่ชีวินพูดไปเลยลูกนี่ได้โอกาสได้เลยใช่ไหมพูดได้เลยเริ่มเลยจังหวะเนี้ยกับพี่ชีวินคนที่ดีครับผมถึงแม้ว่าจะมีบ้างแต่ก็มีบ้างมีแล้วมีดูบ้างใช่แต่ก็ตามภาษาแม่ของเราใช่ครับถ้าของพวกพี่คือผู้จัดการคนเดียวกันคือพี่ก๊อฟพี่แอลใช่ไหมมันจะมีคล้ายๆแบบของพี่ตูนกับน้องบิวที่ไปนั่งกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นจังหวะที่เราจะได้อัปเดตชีวิตกันต่างๆว่ายังไงคือมันไม่ได้แบบอัปเดตแค่เรื่องงานมันก็มีคุยอย่างอื่นแบบชีวิตจิปาถะเรื่อยไปอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจที่ผู้จัดการเราก็เป็นฟิลแบบครอบครัวมากกว่าเป็นแค่ผู้จัดการชอบอย่างพี่ก๊อฟจะแบบพยายามสังเกตถ้าแปลปุ๊บจะถามเลยว่าแบบเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้แบบมองแค่เรื่องงานก็มองความรู้สึกของเด็กด้วยอันนี้คือที่ชอบของผมซีนที่ชอบก็พูดถึงซีนตัวเองได้ไหมได้เลยเสมอพี่พูดซีนตัวเองตลอดก็จะเป็นซีนที่ได้คุยกับพี่ปาได้คุยกับกัสใช่แล้วมันเหมือนกับว่ามันทิ้งแบบสตอรี่ว่าโยกับกัสเนี่ยมีอะไรกันไม่อย่างงั้นคือแบบว่าคือแบบรู้จักกันแบบขอเพิ่มนิดนึงเขาบอกว่าโยกับกัสมีอะไรกันอ่ะซาวคือส่งมากส่งจนแบบซาวคิวโนโตแย่แล้วนั่นแหละมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบกัสกับโยเคยรู้จักกันมาก่อนเคยไปแคสโมเดลลิ่งด้วยกันแล้วแบบมีอะไรที่มีความสัมพันธ์ยาวนานเคยเจอกันมาก่อนแล้วก็ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งชอบไดอะล็อกที่บอกว่ามึงก็ได้เพราะว่าแสดงอ่ะก็มึงแสดงดีอ่ะแบบโอ้โหจึ๊กอยู่นะเพราะว่าเป็นไงฮะคนที่โดนครับตอนแรกไม่คิดอะไรเลยตอนนี้คิดละคือมันเหมือนแบบสะท้อนว่าอย่างมันก็เหมือนบอกแล้วว่าตอนแรกค่อนข้างตัวโยอ่ะเขาก็ดูชอบปะใช่ไหมดูชอบดูแพชชั่นใช่ดูแบบว่าเราพยายามแล้วทำไมเราแบบไม่ได้ทำไมตัวกัสได้ก็คิดว่ากัสคงแสดงเก่งกว่าคือจริงๆถ้าดูก็คือกัสโคตรแบบต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะมากว่าโดนแบบทุกคนลุมมากๆอ่ะคือกัสดูเหมือนจะเป็นคนที่แบบมีความพร้อมมาแบบ
ในทุกๆอย่างทั้งแบบฐานะทางบ้านหรือว่า รูปร่าง หน้าตาหรืออะไรอย่างนี้คนก็จะแบบคิดว่าแบบ ดูเหมาะเธอต้องเป็นดาราเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆคือกัสก็แบบไม่ได้เก่งร้องเก่งเต้นอะไรขนาดนั้นคือกัสก็ต้องพยายามทุกๆอย่างกันเพื่อที่จะได้แบบทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย คนเรามันก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างแต่ดันกลายเป็นว่าวงการบันดันเรียกร้องให้เธอต้องเก่งทุกอย่าง ซึ่งนี้สอดคล้องมากเลยครับ สอด ใน คล้อง ชีวิตจริง ความใกล้เคียงของในเรื่องกับตัวกังกัสกับกังเนี่ยอย่างตะกี้คือกัสก็โดนเรื่องเต้น ซึ่งกังก็เคยเจอเรื่องเต้นมา ก็จะโดนเรื่องเต้นกับเรื่องร้องเหมือนกัน คือลำบากไหมอย่างตอนดีลาที่ซ้อมกันแบบ ยากคือมันเป็นเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถแบบแบ่งพาร์ทในร่างกายได้แบบว่าข้างล่างไปฝั่งนี้ข้างบนไปฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบเกรงๆเวลาเต้นอะไรก็จะยากแต่ก็สนุกดีที่ได้ทำแบบได้ชาเลนจ์แบบได้คือไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ แต่ว่าแบบพอได้ลองทำแล้วรู้สึกว่ามันแบบมันเกรงอ่ะก็เลยแบบถ้าได้ลองทำเรื่อยๆมันก็คงจะดีขึ้น ในพาร์ทที่พอแม่ปากับพี่ตูนเขาตีกันอ่ะพี่ตูนกับ แม่ตูนกับพี่ปาเขาตีกัน ก็จะเริ่มเห็นว่าบิวเขาเริ่มมีอาการแบบ เริ่มแสดงสีหน้า เริ่มไม่พอไม่พอใจก็เริ่มแบบจีจ้าขึ้นมาแล้ว จากตอนแรกที่ก็ยอมเข้าใจได้ยอมมาตลอด แต่นี่เดาว่ามันคงเป็นจากตอนนั้นที่บิวสารภาพกับกัสอะที่แบบแค่เหนื่อยอะไรเงี้ยแล้วมันยังไม่ได้ไปเคลียร์กับแม่ตูนขนาดนั้นมันเลยแบบพอมีอะไรนิดนึงมันก็เลยเหมือนแบบสะกิดต่อมปะว่าจะทะเลาะกันทำไมอะไรเงี้ยก็ทำงานสิรักกันก็ทำงานกันไปการรับงานเดี่ยวใช่ไหม มันกระทบไหมครับ ในเรื่องมันกระทบแน่นอนการรับงานเดี่ยวก็จะเห็น แต่ถ้าถามว่าในชีวิตจริง ถ้ารับงานเดี่ยวจะเป็นไงครับ ก็ไปเลย จริงคือบอกแล้วว่าเราก็เหมือน คือ เพื่อน เพื่อนมีงานเราก็มีความสุข เรา appreciate มากเพราะว่าเพื่อนจะเลี้ยงข้าวแล้วเพื่อนมีงาน ใช่ไหมได้ไหม ได้หรือเปล่า ได้ไหม ให้พี่กอบเรียน ขอบคุณครับพี่กอบโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูเบรกต่อไปกันเลยนะครับไปเลย เลยครับ เอางี้จบเบรกเนี้ยมันมีตัวละครโผล่มาตัวหนึ่ง ใช่สายรับสาว สายรับสาวซึ่งอันเนี้ยอยู่ดีทำไมมันถึงโผล่มาแล้วมันจะมีผลต่อเรื่องไงเพราะเขาดูให้ความสำคัญกับสายรับสาวอยู่นะเรามาพูดถึงซีนที่ชอบมันดีกว่า ซีนที่ชอบ ซีนโยอีกแล้ว กูคิดแล้ว เอาเลยลูก ไม่ซีนที่ชอบก็จะเป็นซีนที่กัสกับบิวได้คุยบนดาดฟ้ามากกว่า ใช่ เราได้เห็นความแบบเปิดใจคุยกันหลังจากที่ทะเลาะกันไป แล้วเหมือนกับว่ามีคำหนึ่งที่แบบผมรู้สึกชอบมาก ที่แบบว่าบิวพูดกับกัสว่าแบบมีอะไรอย่าแบกไว้คนเดียวนะใช่มันทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับว่าสองคนนี้คือแบบอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีซัพพอร์ตซึ่งกันและกันมากขึ้นใช่ครับ จริงชอบมันนั้น แล้วบิวขึ้นไปได้ไง ชอบเหมือนกันตรงนั้นแหละ คือถ้าใครบอกว่าบิวไม่รับไม่กันนี่ขอเถียงนะ เพราะว่าขาเจ็บขนาดนั้นแต่ปีนขึ้นดาดฟ้าแล้วภาพกว้างเห็นแล้วว่าสูงขนาดไหนบิวต้องปีนขึ้นไปเดินยังเดินไม่คล่องเลยแต่ปีนดาดฟ้าได้ว้าวรักจริง รักไงมันรัก ชนไหล่แล้วเจ็บอะไรนะเจ็บขา ศอกไหล่เจ็บขาเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันพอมันกระแทกก็ปุ๊บอย่างนี้มันเลยเจ็บขา สะเทือนล่างเลย ตอนซ้อมเราผลักกันเต็มที่มากเราซ้อมกันตรงนี้แล้วก็แบบ มัน อย่างเงี้ยแล้วแบบล้มเลย มันต้องเป็นข้างล่างมันต้องเป็นที่พื้นแบบว่าเหมือนเดินตามไปแล้วแบบจับ เชื่อติด ก็คือแบบต้องเป็นฟิลแบบจับไว้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนนั่งคุยกันจับแล้วก็แบบโดนเหวี่ยงลงมันก็จะเหวี่ยงได้เต็มที่ เฮ้ยนี่เหวี่ยงจริง เก่งมากลูกขอบคุณมากที่เห็นขอบคุณมาก นะครับต่อฮะ แต่พอไปถึงเวลาจริงเจอดาดฟ้า มันต้องขึ้นดาดฟ้าแบบปีนขึ้นไปปีนบันไดลิงอ่ะ นี่ถ้าภาพกว้างจะเห็นอยู่ด้านขวา เป็นบันไดลิงปีนขึ้นไปแล้วแบบไปนั่งแล้วแบบต้องผลักกัน แค่กูระแวงกูว่ากูจะไม่ตก ก็คือยากเลย ก็เหนื่อยแล้ว ต้องผลักแรงๆเพื่อให้ก่อนขาเจ็บอีก แล้วนี้ก็บอกว่าผลักเลยผลักเต็มที่เลย ไม่ แต่ ได้ ไม่กล้าจริง ไม่ได้พลาดไม่ได้เลยตรงนั้น ๆ แบบรองเท้ายังจะหลุดอะตรงนั้นอะ พอขึ้นไปซีนเนี้ยแล้วไดอะล็อกกัสต้องพูดว่าใครคิดว่าอาชีพนี้ได้ง่าย ใครบอกอาชีพนี้มันง่ายวะ โคตรอยากให้ลองทำดูเลยแล้วนี่แบบในใจคือขำเลยตอนเล่นเทคแรกอะว่าแบบ จริงมากเลย อันนี้พูดจริงมากพูดจริงจากตอนนี้เลยกลัวความสูงจะต้องมาทำอย่างนี้ไม่คือทุกทีมงานเขามีการเซฟอย่างดีแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยออกมาโอเค แต่แบบแค่การเขากลัวความสูงมากๆเฉยๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบตื่นเต้นกับซีนนั้นนิดนึงพี่การชอบซีนไหน กลาง กลาง ชอบซีนที่โยเข้ามาบอกผมเปลี่ยนเองครับ มองแรงนะ มันคือความแบบ มองแรง มองแรงนะ ลองย้อนไปดูได้
แรงจริงแต่พอเห็นแล้วเป็นอะไรอะ แกเพิ่งไปขอบุหรี่เข้ามาเองแก ไม่แต่คือความคืออันเนี้ยคือการมีความรู้สึกว่าแบบโดนเหมือนโดนกดดันทั้งเรื่องร้องเรื่องเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมาแบบมีคนมาแบบเหมือนมีคนจัดการแทนอะแบบว่าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แทนแล้วแบบเหมือนเราทำไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็คิดว่าแบบเขาจะหักหน้าเรามันคือตามที่บทเลยบอกมึงจะหักหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยผ่านไปหมดว่าแบบพอคนนั้นช่วยเราอย่างเงี้ยก็หาว่าเขาหักหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกนี้แบบไอ้นี่เหมือนกันนะคือบางทีเราไม่ได้แบบว่าเราปรึกษาเราไม่ได้แบบกูอยากให้มึงช่วยเปลี่ยนให้กูนะแต่แบบบางทีมันคือการระบายอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนมันแบบตีความว่าเราต้องการให้ช่วยเหลือเราเลยแบบรู้สึกเหมือนโดนบั่นทอนถ้านี้เป็นในพาร์ทนั้นก็คงเป็นฟีลกันเหมือนกันว่าแบบกูพยายามอยู่กูอยากให้คนเห็นว่ากูทำได้เหมือนกันไม่ใช่คนยิ่งแบบ ซัพพอร์ตกูพออะไรเงี้ยแต่พอแบบเริ่มแบบโดนเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก็แบบ ได้ เล่นเกมกับกูละ ใครมายุ่ง เอาแล้วพอพี่กรณ์บ้างไงชอบซีนไหนครับ ลืมเลย ของผมชอบซีนที่โยโดนหัวหน้าด่าเพราะว่าจริงๆมันเหมือนมันได้เล่าอีกมุมหนึ่งคนมันจะเห็นว่าปกติแบบดาราผู้จัดการตีกันเราก็จะเห็นแค่นั้น แต่เขาไม่รู้ว่าผลพลอยได้อะมันมีคนโดนมากกว่านั้น อย่างโยที่เป็นแบบ เบื้องหลัง ผู้ชมทางบ้านลองคิดนะครับว่าถ้าเราเป็นนักครีเอทีฟใช่ไหมแล้วแบบหัวหน้าสั่งอย่างหนึ่งแล้วผู้จัดการของคนเนี้ยก็คือลูกค้าเนี่ยต้องสั่งอย่างหนึ่งคือเราจะเลือกทำอันไหนใช่มันก็เลยทำให้แบบคือในชีวิตจริงมันมีอยู่แล้วแหละที่แบบต้องเลือกแล้วอันไหนคือจะพอใจสำหรับเขา จริงคนกลางลำบากสุด คนกลางลำบากสุดนี่แห เรา ละ เป็น ค ครับ นกลางที่แบบไม่ไหวเลย อืม โอเคสำหรับเบรกนี้ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปเราไปเบรกท้ายกันดีกว่าครับ ไปเลย ขนาดดูยังเหนื่อยอะ โอ้โหคือตอนเราเล่นอ่ะ คือมันผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วที่เราเล่นเสร็จไปใช่ไหมแล้วพอมาดูมันแบบมันมาประกอบร่างเป็นไทม์ไลน์ยาวๆอ่ะแล้วมันแบบโอ้โหเราเริ่มยังไงดีนะ ถ้างั้นเริ่มจาก ไปไม่ถูก ซีนที่ชอบ ทีนี้ชอบ ที่ชอบไหน เริ่มพี่กังบ้างไง เอาจริงๆชอบซีนเมื่อกี้สุด ซีนสุดท้าย รถชน ซีนสุดท้าย ก่อนรถชน ที่ก่อนรถชนมันดีมากอะมันดีแบบ เมื่อกี้คือรู้ตัวเลยว่าแบบเข้าไปตรงนั้นแล้วอะเข้าไปเป็นการแล้วอะแล้วแบบเข้าไปตรงนั้นเลยแล้วแบบโอ้โหชอบมากชอบแบบ พอมันมีที่กรบอกว่าเรื่องมันตัดเข้ามาแบบให้เห็นหมดอะไรเงี้ยคือขนาดการแต่ไม่มีบทเลยการแค่แบบยืนอยู่ข้างหลังอะมันก็หนักจริงตรงนั้นมันหนักมากอะไรเงี้ย อย่างหนึ่งพี่โดมกับพี่วีดีมาก ใช่ ดีจริง ชอบมากแล้วการถ้าพูดถึงการถ่ายทำซีนนั้นดีกว่ามาซีนนั้นจริงเป็นวันที่3เพราะจริงๆหลักๆบ้านกันมันจะเป็นวันที่3อะไรเงี้ยเป็นวันที่ทุกคนแบบค่อนข้าง energy แบบจะหมดกันแล้วอ่ะเพราะมันแบบ3วันเต็มที่ไม่ใช่แค่แบบนักแสดงแต่ทีมงานทุกคนคือแบบมันเหมือนมันแบบ สู้กันมา3 วัน เครื่องสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอตอนเล่นซีนเนี้ยจังหวะแบบจะไหวกันไหมวะอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าทุกคนโอ้โหเอาพลังมาจากไหนไม่รู้ตัวเองด้วยนะตอนนั้นว่าแบบโอ้โหไหวได้ไง ชื่นชมทุกคนเลยแบบดีอ่ะ ดีจริง ซีนของผมใช่ไหมชอบซีนไหนจำซีนอื่นไม่ได้นอกจากซีนเมื่อกี้เลย มัน แบบ ตาตึงมากอันเนี้ย จริงๆเราชอบซีนนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเราตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วแบบเราก็เวิร์กกับมันหลายอย่างเหมือนกันหลายรอบหลายอย่างอะไรเงี้ยแล้วพอไปถึงจริงมันมีเมจิกโมเมนต์หลายอย่างจากตอนเวิร์กช็อปเราอาจจะยังไม่ได้เจอพี่บีพี่โดมแล้วพอมาเจอแล้วแบบมันมากกว่าในห้องเวิร์กช็อปอะชอบตอนที่จำตอนเล่นว่าคือตอนมองพี่โดมอะก็เป็นแบบเขาก็ใส่กับเรามาแบบไม่สนอะไรแล้วอะกับอีกคนก็คือพี่บีที่แบบเป็นแม่ที่ยอมมากๆแล้วมันจำได้อย่างหนึ่งคือเราเคยเวิร์กช็อปกับพี่บีแล้วเป็นเล่นซีนแบบอิมพอไว้ก่อนหน้าเรื่องราวอะไรเงี้ยเป็นฟีลแบบว่าเดี๋ยวเราจะมีทุกอย่างนะบิวลูกเราจะแบบสร้างทุกอย่างไปด้วยกันอะไรเงี้ยตอนนั้นที่เล่นอะมันรีมายถึงอันเนี้ยว่าแบบไหนคือแม่บอกว่าจะสร้างทุกอย่างไปด้วยกันไงแล้วทำไมแม่ถึงมาพังทุกอย่างลงแบบนี้ได้อะชอบนี้มากๆเหมือนกัน ผมก็หาว่าซีนที่ชอบที่สุดก็คงเป็นซีนเดียวกันใช่เพราะว่าถ้าเบรกนี้มันก็คือเดอะเบรกแล้วอะที่แบบว่าเราใส่อารมณ์กับมันเรารับอารมณ์กับมันแล้วแบบเหมือนกับเราได้เห็นว่าความรู้สึกในตัวละครบิวอะคือเริ่มปั่นป่วนละเริ่มแบบอันไหนจริงอันไหนหลอกใช่ในชีวิตจริงมีอย่างนี้ไหมฮะ อยาก ส่งกันมาอีกแล้ว อยากรู้จริงๆ ในชีวิตจริง ไม่เคยเจอขนาดนี้ ไม่เคยเลย กลับบ้านละ คือมันไม่เคยเจอหลายเรื่องแบบตึมตำขนาดนั้น
ช่วงสาระมีอยู่จริง ช่วงสาระมีอยู่จริงนะครับ ซีนการแพ้กุ้งอ่ะ ซีนแพ้กุ้งตะกี้จริง ๆ มันต้องเป็นยังไงครับสำหรับคนแพ้กุ้ง จริง ๆ คือมันจะมีปากกาหนึ่งที่สำหรับคนแพ้อะ ก็ เรียกว่า คือ EP pen อ่า แบบปากแล้วก็กด คือถ้าเป็นอาการแพ้ก็คือใช้ปากกานั้นแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลทันที อ๋อ แต่ว่าด้วยความที่ว่าปากกานั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ต้องเป็นแพทย์สั่งเท่านั้น มันก็เลยใช้ในเอามาใช้ในซีนไม่ได้ ใช่ก็เลยใช้เป็นตัวเนี้ยแทน ซึ่งตัวนี้มันคือใกล้ เป็นตั เคี วย เดี ง ยวกั กัน นอยู่ใช่ไหม มันมีความใกล้ตัวยา ใก ใก ล้ ล้ เคี เคี ย ย ง งกัน แต่จริง ๆ คือมันไม่ใช่ first choice สำหรับ ใช่ ทำสิ่งนี้ ใช่ เข้าใจได้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าคนจะไปเข้าใจผิดว่า เวลาแพ้กุ้งแล้วเอาที่ฉีดหอบหืดใส่ก่อนเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่ไหมโอเค ไม่ใช่เดี๋ยวคนไปทำตามก็เลยพูดบอกไว้ก่อนนะจ๊ะ โอเคจบสาระมีอยู่จริงแล้ว ประเด็น EP นี้ก็คือนางแอบนางซ่อนนางฟัง นางหลายอย่าง และจบท้ายด้วยนางดราม่าอีกประเด็นที่สำคัญที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือตอนสุดท้ายที่เรื่องราวมันถูกเปิดเผยว่า เฉลยปม ใช่ ทุกอย่าง ว่ามันไม่ใช่แค่พี่ปลาแล้ว ที่มาทำร้ายน้อง มีอี บิ ก ว คนนึง ไม่ใช่แค่พี่ปากับการด ใช่ คือตอนแรกกัสก็ดูเหมือนเคลียร์ว่าบอก ไม่มีอะไร บิวแล้วว่าไม่มีอะไร สุดท้ายก็วกกลับมาอีกว่าปากัสรู้เรื่องทุกอย่าง การ และอีกคนที่เรารักและไว้ใจมากที่สุดนั่นก็คือเป็นไปเหรอ ตอนฉากในรถที่แม่ตูนโผล่มาคือแบบเฮ้ย เฉลยเลยสิเฉล เหรอวะ ย ใช่ไหมเพราะ มันแบบ อู๋ไม่ได้ดูเพราะคืออย่างพวกพี่อย่างเงี้ยจะแบบเราอยู่หลังมอตลอด เราก็จะรู้ว่าเดี๋ยวมันจะมีอันนี้มันจะมีอันนี้อะไรเงี้ย คือเราผมคือแบบเฮ้ยตกใจแล้วแบบเอ้าไม่ได้มีแค่ปลากับกัสเหรอ ใช่ไหม เอาไม่มีพี่ตูนด้วยอ่ะแล้วแบบมันหักมุมมากมันหักมุมจาก EP แรกมากๆสำคัญมากๆเลยคือ สำคัญใช่ คือเรื่องความสัมพันธ์ ใช่ ถูกต้อง อยากรู้เลยอะว่าแบบความสัมพันธ์ระหว่างกัสกับบิวแล้วก็ความสัมพันธ์กับระหว่างนักแสดงกับผู้จัดการจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ เพราะว่า ใช่ เรื่องราวมันหนักนะ มันไม่ใช่แค่แบบ หนักมาก ไม่ใช่แค่ทะเลาะกันเบาๆแล้วว่ามันคนรักก็นี่คนที่เราแทนตัวเองว่าลูกกับแม่ ก็โดนหักหลัง คนที่เป็นผู้จัดการอีกคนนึงที่เหมือนเป็นพี่ในวงการเรามากๆอีกคนก็หักหลังนั่นคือ3คนอะแล้วอย่างนี้แบบความสัมพันธ์ของแต่ละคนมันจะยังคงอยู่ได้เหมือนเดิมไหมอะ น่าติดตาม อันนี้น่สำคัญที่สุดสำหรับ EP หน้า ใช่ ก็ไปให้กำลังใจบิวกันได้นะครับสำหรับ EP หน้า เพราะว่า เพราะว่าบิวก็ไม่รู้แล้วว่าบิวจะเป็นไง เรายังเหลืออีก 3 นะ เพราะฉะนั้นต้องไปดูกันต่อว่านักเขียนกับผู้กำกับเนี่ย เขาจะใจร้ายกับพวกเราขนาดไหน ใช่ EP 2ว่าหักมุมแล้ว EP ต่อไปล่ะ อาจจะหักมุมกว่าเดิม ก็คือ หรือเปล่า มีเซอร์ไพรส์อีกเหรอ อืมบิวตายได้เลยนะ ที่พี่ปาพูดว่าอีกัสมันตายได้เลยนะ อันนี้พูดเอง EP หน้าอีบิวมันตายได้เลยนะ ถ้าทิ้งท้ายไว้ขนาดเนี้ยเพราะฉะนั้น ฝากด้วยนะครับสำหรับ ครับผม ซีรีส์ War of Wine นะครับ เรื่องสงครามผู้จัดการนะครับ ติดตามได้ทุกวันอังคารเวลา 5 ทุ่มครับดูฟรีครับผมแล้ว แล้ว ก็ ก็เวอร์ชันตอน3 ทุ่มครับ ครับผมทาง ASP นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Recap รีใจ ด้วยนะครับ EP หน้าสัญญาว่าเราจะมาเปลี่ยนมูดความเครียดให้มันสนุกมากกว่านี้แน่นอน รับปากว่าจะเปลี่ยนมูดเหรอ รับปากเลยเพราะว่า ถ้าไม่เปลี่ยนมูดอะบิวตายได้เลยนะ จริงๆเป็นแค่นี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ต้องใส่หน้ากากกี่อันถึงปกปิดไม่ให้รักเธอ ถ้าเรามีปืน2 อันอะเราให้เธออันหนึ่งได้ปะจะได้มีการไว้ตั้งไว้ ไม่ใช่แม่นาคแต่ทำไมคิดถึงมากไม่รู้